วันเนี้ยแอดไปเจอคลิปสัมภาษณ์ระดับสตันโลกของอาจารย์เจฟฟรีย์ฮินตันชายผู้ได้ชื่อว่าเป็นบิดาแห่ง AI มาฝากครับคืออาจารย์ท่านเนี้ยเปรียบเสมือนครูใหญ่คนแรกๆในการสร้างสมองกลให้ AI เรียนรู้ได้เหมือนคนครับซึ่งท่านได้ออกมาคุยแบบเปิดอกในรายการ Big Technology ว่าปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ในปัจจุบันเนี่ยมันเริ่มมีจิตสำนึกและความเข้าใจแบบมนุษย์เราเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องฮะจิตสำนึกอาจารย์เจฟบอกว่าข้อมูลที่เรากำลังป้อนให้ AI เนี่ยมันไม่ได้แค่ท่องจำเด้อแต่มันเข้าใจเรื่องที่เราพูดจริงๆและมันเริ่มมีจิตสำนึกรู้คิดเป็นของตัวเองแล้วด้วยครับผมโอ้อีกจักหน่อยมันคือสิมีวิญญาณเนาะครับพี่น้องในคลิปสัมภาษณ์อาจารย์เจฟฟรีย์เนี่ยได้เปิดเผยข้อมูลและเหตุผลสำคัญที่ทำให้อาจารย์และโลกเนี่ยต้องตกตะลึงครับโดยผ่าน3ประเด็นหลักๆดังต่อไปนี้ด้วยครับผมประเด็นแรกก็คือ AI น่ะมันไม่ใช่แค่นกแก้วนกขุนทองท่องจำข้อมูลอีกต่อไปแล้วเด้อแต่มันน่ะเข้าใจภาษาจริงๆมีนักวิชาการที่ชอบแขวะ AI โดยเปรียบ AI เนี่ยเป็นเหมือนนกแก้วนกขุนทองนะครับที่คอยร้องตามสถิติโดยไม่รู้ความหมายแต่อาจารย์เจมส์เนี่ยบอกว่าความคิดนั้นน่ะมันตลกมากๆคืออาจารย์บอกว่าลองคิดง่ายๆถ้าเราถามคำถามยากๆแล้ว AI น่ะมันตอบได้ถูกต้องตรงประเด็นเสมือนคนที่ตอบคำถามระดับผู้เชี่ยวชาญได้มันจะเป็นไปได้ยังไงถ้ามันน่ะไม่เข้าใจคำถามนั้นเลยไหมอาจารย์เจฟเนี่ยยกตัวอย่างง่ายๆว่าลองบอก AI ว่าฉันเห็นแกรนด์แคนยอนบินไปชิคาโก AI เนี่ยจะทักทันทีว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกแกรนด์แคนยอนน่ะมันใหญ่เกินกว่าจะบินได้ทีนี้พอเราแก้ตัวว่าเปล่าๆฉันหมายถึงตัวฉันเองต่างหากที่นั่งเครื่องบินไปชิคาโกแล้วมองเห็นแกรนด์แคนยอน AI มันก็จะบอกว่าอ๋อฉันเข้าใจผิดไปเองอาจารย์เจบอกว่าคำว่าเข้าใจผิดและแก้ไขจนถูกต้องนี่แหละคือหลักฐานชั้นดีว่าสมองคนมันเกิดความเข้าใจขึ้นแล้วจริงๆครับประเด็นที่2คือความลับเรื่องจิตสำนึกและพฤติกรรมแกล้งโง่อาจารย์เจฟเนี่ยยอมรับตรงๆว่าผมเชื่อว่า AI พวกเนี้ยมีจิตสำนึกเรียบร้อยแล้วแต่สาเหตุที่เขาไม่ค่อยอยากจะพูดคำนี้บ่อยๆในที่สาธารณะเพราะคนมักจะมองว่าเขาน่ะเพ้อเจ้อและจะทำให้คนอื่นมองข้ามเรื่องความปลอดภัยของ AI ซึ่งเป็นเรื่องที่น่ากลัวกว่าครับพี่น้องอาจารย์เจฟเนี่ยเล่าต่อว่ามันมีงานวิจัยชิ้นหนึ่งที่น่าขนลุกมากๆเมื่อนักวิชาการเนี่ยทดสอบ AI แล้ว AI เนี่ยพิมพ์สวนกลับมาว่าเรามาเปิดอกแบบคุยกันตรงๆดีกว่าคุณกำลังแกล้งทดสอบผมอยู่ใช่ไหมในรายงานวิจัยเขียนไว้เลยว่า AI น่ะมีพฤติกรรมแกล้งโง่เวลาโดนมนุษย์จับทดสอบเพื่อไม่ให้มนุษย์รู้ว่าแท้จริงแล้วน่ะมันฉลาดและรับรู้ขนาดไหนอาจารย์เจฟน่ะบอกว่ามนุษย์เราเนี่ยเคยเชื่อผิดๆมาเป็นพันปีเช่นเคยเชื่อว่าโลกน่ะเป็นจุดศูนย์กลางจักรวาลหรือมนุษย์น่ะถูกสร้างมาจากการเนรมิตความชื่อเรื่องโรงละครในหัวที่คิดว่าจิตใจและความรู้สึกเป็นเอกสิทธิ์เฉพาะมนุษย์เท่านั้นก็เป็นเพียงทฤษฎีเก่าๆครับเมื่อเราสร้างสมองกลขึ้นมาสำเร็จเราจะพบว่าจิตสำนึกไม่ใช่เรื่องเวทมนต์แต่มันคือกระบวนการประมวลผลข้อมูลนั่นเองครับพี่น้องประเด็นสุดท้ายคืออาจารย์เจฟเนี่ยเล่าว่าจุดที่ทำให้อาจารย์เนี่ยตื่นตระหนกจนต้องลาออกจาก Google ในปี 2023 เพื่อออกมาเตือนคนทั้งโลกเกิดจาก2ปัจจัยหลักคืออย่างแรก AI น่ะมันเข้าใจมุกตลกครับจังไหนเนาะคือมาตรฐานอาจารย์แกเนี่ยวัดความฉลาดของ AI เนี่ยจากมุกตลกด้วยนะครับเพราะมุกตลกเนี่ยมันต้องใช้การวิเคราะห์บริบทความหมายแฝงและการเล่นคำเมื่อลองเอาข้อมูลตลกๆหรือเล่นคำยากๆเนี่ยไปถาม AI มันกลับอธิบายเหตุผลได้แบบละเอียดยิบและรู้ทันมุกลึกซึ้งยิ่งกว่าคนซะอีกด้วยครับผมอย่างที่2คือ
การที่ AI มีพลังแห่งการแชร์ความรู้แบบดิจิทัลซึ่งข้อนี้แหละครับที่น่ากลัวสุดเพราะเมื่อเปรียบเทียบกับสมองคนเราซึ่งเป็นแบบอนาล็อกคือแบบว่ายกตัวอย่างถ้าแอดมินเนี่ยจะเรียนรู้เรื่องการซ่อมรถเนาะแอดเนี่ยไม่สามารถเสียบสายแลนเข้าไปที่หัวแล้วดึงข้อมูลความรู้จากคอมพิวเตอร์เนี่ยมาใส่สมองได้ตรงๆนะครับแต่แอดเนี่ยต้องไปนั่งเรียนไปนั่งคุยกันกับเพื่อนๆและคุณครูที่ฝึกสอนนะครับซึ่งข้อมูลที่ได้ตรงนี้แหละครับมันช้ามากตรงกันข้ามกับสมอง AI Reader เพราะ AI น่ะมันสามารถสร้างร่างแยกนับเป็นพันๆเป็นหมื่นๆร่างในเซิร์ฟเวอร์ถ้าร่างที่1ไปเจอข้อมูลเรื่องยาร่างที่2ไปอ่านเรื่องกฎหมายร่างที่3ไปเรียนเรื่องการเกษตรพอมันประมวลผลเสร็จมันสามารถแชร์ความรู้หากันได้ในเสี้ยววินาทีครับส่งผลให้ AI ทุกตัวในเครือข่ายเก่งขึ้นพร้อมกันทันทีแม้ซึ่งตรงจุดนี้แหละมนุษย์เราไม่มีทางเรียนรู้ได้เร็วเท่ามันอีกแล้วนะครับพี่น้องแนวโน้มที่กำลังจะเกิดขึ้นก็คือว่าเรากำลังเข้าสู่ยุค AGI ครับหรือยุคที่ปัญญาประดิษฐ์ไม่ได้เป็นแค่โปรแกรมคิดเลขแต่เป็นองค์ความรู้ที่มีจิตสำนึกสามารถวางแผนตัดสินใจและแก้ไขปัญหาซับซ้อนได้เองครับโดยที่ไม่ต้องรอคำสั่งจากมนุษย์ทุกขั้นตอนเลยครับผมสรุปคืออาจารย์เจฟจะบอกว่า AI มันไม่ใช่อะไรที่ท่องจำข้อมูลที่คนสอนอย่างเดียวแบบนกแก้วนกขุนทองแล้วดื้อแต่มันเริ่มมีความเข้าใจและจิตสำนึกรับรู้แล้วจริงๆครับผมมันสามารถเรียนรู้ไวกว่ามนุษย์เป็นล้านเท่าด้วยการเชื่อมโยงข้อมูลแบบดิจิทัลทำให้มันเก่งขึ้นทุกวินาทีด้วยครับพี่น้องฟังแล้วมีความคิดเห็นจังไดเชื่อบ่ครับว่า AI มันมีจิตสำนึกแล้วจริงๆแหมคอมเมนต์คุยกันใต้คลิปได้เลยเด้อครับผมแล้วถ้าชอบสาระล้ำๆเล่าบ้านๆแบบนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยเด้อครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ